วันนี้พามาทานหม้อไฟทะเลสไตล์เวียดนามครับหรือที่เรียกกันว่าซีฟู้ดฮอตพอตนะครับสไตล์เวียดนามนะครับเป็นการนำเอาวัตถุดิบสดๆจากท้องทะเลนะครับมาใส่ในหม้อไฟแล้วก็มีผักสดนะผักนานาชนิดนะฮะดูลักษณะก็เหมือนกับต้มยำทะเลหรือต้มจืดทะเลนะครับก็รสชาติก็อร่อยครับก็เป็นอาหารสไตล์เวียดนามที่มีชื่อเสียงนะฮะที่เห็นตรงนี้ก็เป็นกุ้งมังกรนะอบชีส